ขึ้นนะครับก็เลยทำให้ตารางเวลามันอาจจะไม่ตรงกันแต่ยังไงก็เดี๋ยวก็น่าจะตามทันนะครับ 10번 항목을 보시면 10번 항목은 평가되는 형성과 동등한 운영상의 토를 갖추기 위해 사용자가 수행해야 될 단계라고 되어 있고요. 보시면 이제 그 각 단계별로 뭔가 성공, 실패, 문제점에 의존되는 다음 단계에 대한 결정 이런 것들 다 포함해야 된다라고 되어 있어요. ก็สำหรับข้อ 4 นะครับถ้าดูต่อข้อ 4 ก็จะเป็นขั้นตอนที่ user นะครับต้องดำเนินการเพื่อให้ operational ของทอนะครับมีการกำหนดค่าต่างๆของกำหนดค่า configuration ต่างๆเทียบเท่ากับของทอที่ได้มีการประเมินเอาไว้นะครับดังนั้นคำอธิบายในขั้นตอนจะต้องมีแนวทางที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าขั้นตอนถัดไปนั้นจะต้องอ้างจากผลลัพธ์ตรงไหนบ้างในปัจจุบัน 그리고 D번 같은 경우에는 보안과 관련된 보안 특성에 대한 뭔가 변경이 있을 경우 이런 것들을 포함하도록 하고 있고요. ครับและสำหรับข้อดีนะครับก็จะเป็นการตรวจดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับคุณลักษณะด้านความ security attribute นะครับหรือความปลอดภัยต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการติดตั้งนะครับของ object นะครับที่อยู่ภายใต้ควบคุมของตัวของ TSF นะครับ C번과 D번을 같이 한번 설명드리면 저희가 인스톨 설치를 위한 실행 파일을 구동을 하면 각각 설치에 대한 그 각 단계 스텝별로 화면이 이렇게 하나씩 출력이 될 거예요. ครับซึ่งถ้ารวมข้อ C และข้อ D นะครับก็ในตัวของคู่มือนะครับ installation ต่างๆก็จะมีเอกสารที่จะมีข้อมูลนะครับที่คล้ายคลึงกันที่จะมีการเปรียบเทียบนะครับกับตัวของเอกสาร SD 그럼 각 단계별로 뭔가 성공했을 때, 실패했을 때, 문제가 발생했을 때 이런 거에 대한 충분한 설명이 들어가야 되고요. ดังนั้นจะต้องมีการอธิบายนะครับเหตุผลต่างๆหรือว่าวิธีการต่างๆที่ละเอียดนะครับว่ามีการทำขั้นตอนตามนี้จะมีการ success หรือทำขั้นตอนตามแบบนี้ก็จะมีการ fail นะครับไม่สำเร็จ 설치에서 사용되는 뭔가 파라미터 값이라든지 세팅 값이라든지 패스워드 값이라든지 이런 것들에 대해서 뭐 변경하는 것도 이런 설치 과정에 포함되어야 한다라고 보시면 돼요. ดังนั้นก็สรุปได้ว่าอย่างเช่นค่าของ parameter ในการติดตั้งหรือจะเป็นค่า password ต่างๆหรือค่าต่างๆที่กำหนดเอาไว้ในการติดตั้งสำเร็จเนี่ยมีอะไรบ้างจะต้องระบุเอาไว้ 그리고 만약에 설치 과정 중에 문제가 발생을 했을 때 이걸 어떻게 처리해야 되는지도 포함하셔야 됩니다. ครับแล้วก็สุดท้ายก็จะต้องมีการดูนะครับการแก้ปัญหาหรือแนวทางแก้ปัญหาที่ระบุเอาไว้ 제가 하나 예시를 찾아놓은 게 있어서 같이 한번 볼게요. มีตัวอย่างหนึ่งครับที่ได้มีหาเอาไว้ครับ 그게 이제 어떤 제품에 대한 설치 과정이 외부로 제공되고 있는 거고요. ครับก็จะเป็นกระบวนการการติดตั้งต่างๆนะครับขั้นตอนการติดตั้ง 이제 설치 매뉴얼에 해당되는 부분일 수 있고 이게 뭐 이제 프로그램을 첫 번째 단계 프로그램 다운로드 받아서 관리자 권한으로 실행을 하면 ครับก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวสามารถติดตั้งได้แล้วก็ถ้าดูในการรันนะครับโดยแอดมินนะครับ 실행을 하고 나면 이제 실제 저희가 보는 이런 실행 화면이 뜨겠죠. ก็จะเห็นเหมือนการติดตั้งที่เราเคยเห็นกันในปกติ 네, 설치를 이제 수행할 거냐. 그 다음에 이런 설치 화면이 한 번 더 나올 거고요. มีการติดถามว่าติดตั้งหรือไม่นะครับแล้วก็จะเป็นหน้าเพจที่มันมีการติดตั้งได้ 그러면 이제 설치가 진행이 되고 แล้วก็มีการติดตั้งนะครับ 실제적으로 이제 설치가 완료돼서 이제 구성되는 상태까지 이런 게 아마 설치 절차에 포함될 거예요. ครับแล้วก็มาถึงหน้าเว็บหน้าเพจหน้าที่มันจะเป็นหน้าที่มีการติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับก็จะเป็นวิธีการอธิบายนะครับของการติดตั้ง installation 자, 이 과정에서 보시면 ในระหว่างขั้นตอนการดังกล่าวนี้นะครับ 이 과정 보시면 이제 설치를 진행할 때 여기 보시면 인스톨 버튼을 누르라라고만 써 있어요. ครับก็จะเห็นว่ามีการอธิบายไว้แค่ว่าให้คลิกที่ install นะครับ 근데 CC에서 요구하는 사항은 이 하나의 단계에서 할 수 있는 모든 거를 다 설명해 주셔야 돼요. แต่ถ้าใน CC นะครับเขาจะระบุเอาไว้ว่า
จะต้องระบุทุกกระบวนการที่สามารถดำเนินตัวของ operation ตรงหน้านี้ได้นะครับ 예를 들면 여기 보면 랭귀지 그러니까 언어에 대해서 기본적으로 설정이 잉글리시로 되어 있잖아요. ครับตัวอย่างเช่นมีการ set up default ไว้เป็น language เป็นตัวภาษาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ 그러면 유저 입장에서는 이 언어를 다른 걸로 바꿀 수도 있겠죠. ในแง่ในมุมของ user ก็สามารถที่จะเปลี่ยนภาษาได้ด้วยใช่ไหมครับ 근데 여기 가이던스 그러니까 요 설치 매뉴얼에 그런 내용이 자세하게 써 있지 않아요. แต่ในคู่มือนี้นะครับไม่ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับ 그리고 또 하나는 제가 만약에 사용자가 얘를 지금 설치하려고 했었는데 지금 설치를 안 할 거예요. 그러면 여기 X 버튼을 누를 수도 있잖아요. ครับซึ่งอย่างยกตัวอย่างเช่น user เขาอาจจะยังไม่อยากติดตั้งนะครับเพราะว่าจะกดปิดหน้าต่างกด X ก็ได้ 이 매뉴얼에서 보완해야 될 부분은 이 매뉴얼은 성공에 대한 부분만 설명을 하고 있어요. ครับซึ่งถ้าเกิดว่าตรงนี้นะครับก็จะต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับก็เพราะว่าตรงนี้เขามีการระบุเอาไว้ในแง่ของ success เท่านั้น 제가 뭐 X 버튼을 눌러서 설치를 중단하거나 하는 실패에 대한 부분이라든지 아니면 제가 뭔가 파라미터 값을 변경을 한다라든지 이런 부분들에 대한 설명은 안 들어가 있는 거예요. ครับไม่ได้มีอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้านของ failure หรือการปฏิบัติที่ไม่สำเร็จนะครับ action ต่างๆที่มันอาจจะไม่ได้ดำเนินการสำเร็จไปนะครับอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนค่า parameter หรืออาจจะไม่ติดตั้งหรือปิดนะครับต่างๆ 그렇기 때문에 이제 CC에서 요구하는 사항은 각 단계별로 성공에 대한 부분도 설명을 해야 되지만 얘에 대한 실패, 설치하는데 중간에 실패하는 경우라든지 아니면은 또 중간에 저희가 이제 기본적으로 설치되는 디폴트 그 설치 경로를 다른 경로로 바꾼다든지 여러 가지 값들에 대한 설명들이 충분히 포함되어 있어야 합니다. ครับดังนั้นตามที่เอกสาร CC นั้นระบุเอาไว้นะครับจะต้องมีการอธิบายต่างๆทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะตัวของวิธีการที่ดำเนินการสำเร็จหรือว่าดำเนินการต่อไปได้เรื่อยๆนะครับก็คือจะต้องมีการอธิบายไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนค่าในการติดตั้งหรืออาจจะเป็นการแอคชั่นที่มันไม่จบลงหรือว่าจะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับในตัวของ interface นี้ว่ามีการทำอะไรได้บ้างทั้งหมด 그래서 다시 교육으로 돌아가겠습니다. ครับก็กลับมาดูสไลด์นะครับ 그래서 이제 이 부분 D번까지 설명을 드렸고요. ครับอันนี้ก็พูดถึงตัว C และ D ไปนะครับ 만약에 제가 설치하는 과정에서 뭔가 오류 상황이나 문제가 발생을 하면 트러블 슈팅이라고 하는 해결 방법이나 이런 것도 같이 제시를 해주셔야 돼요. ครับซึ่งก็ตัวอย่างข้อสุดท้ายนี้แล้วถ้าเกิดว่ามีการติดตั้งที่ไม่สำเร็จแล้วเราก็จะต้องมีการแนวทางแก้ไขปัญหาหรือ trouble shooting นะครับ 예를 들어서 제품을 설치하는 데 있어서 DBMS랑 연동을 해야만 설치가 가능한 제품이 있어요. ครับยกตัวอย่างเช่น product บาง product ที่อาจจะต้องมีการติดตั้งโดยที่จะต้องเชื่อมกับ DBMS เท่านั้นนะ 근데 설치하는 과정에서 DB가 먼저 설치되어 있지 않아서 그 설치 과정이 그 페일할 수도 있잖아요. 문제가 발생할 수도 있잖아요. ก็อาจจะเกิดปัญหาในกระบวนการขั้นตอนการติดตั้งหรือต่อนี้นะครับเพราะว่าไม่ได้เชื่อมกับตัวของ DB ครับ 그럴 경우에 이제 해결 방법에 대해서도 제시를 해주셔야 되는 거죠. ครับในหัวข้อนี้ก็ต้องมีการแนะนำแนวทางนะครับของการติดตั้งต่างๆว่าถ้าหากเกิดปัญหาจะต้องมีการแก้ไขอย่างไร 문제가 생겼을 때 해결하는 방법은 유저가 직접 해결할 수 있으면 해결 방법을 작성해 주시면 되고요. ครับก็ในการแนวทางแก้ปัญหานี้นะครับถ้า user ทำได้เองโดยตรงนะครับก็จะสามารถระบุนะครับเนื้อหาต่างๆเอาไว้ให้ได้ 만약에 유저가 직접 해결하기 어려우면 최소한 벤더 쪽에서 뭔가 연락을 받을 수 있는 연락처 같은 걸 기술해 주셔야 돼요. ครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้สามารถที่จะทำให้ user เขาแก้ไขปัญหาเองได้ปัญหาต่างๆเราอย่างน้อยเราก็ต้องมีการระบุนะครับข้อมูลการติดต่อให้กับ vendor ที่สามารถปรึกษาได้ 이거는 아까 보여드렸던 거고 네. 그래서 이제 1-3에 대한 내용을 보시면
요거는 평가자는 준비 절차만을 이용을 해서 토우와 운영 환경을 안전하게 결정하기 위해서 실제로 절차를 수행해야 된다라고 되어 있어요. ครับซึ่งหน้านี้ก็จะเป็นพวก work unit นะครับ work unit นี้ก็จะเป็น evaluator จะต้องมีการตรวจดูนะครับขั้นตอนการทั้งหมดที่ user นะครับจะต้องมีการใช้หรือใช้งานนะครับปฏิบัติในตามการเตรียมของทอทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะ preparative นะครับกระบวนการเตรียมพร้อมต่าง 이건 앞에 교재들이랑 약간 다르죠, 구조가. ๆมันจะแตกต่างจากตรงนี้นิดหนึ่งใช่ไหมครับโครงสร้าง 다른 그 워크인에서 보면 C가 있고 컨텐츠 부분 요구사항이 있고 그 다음에 평가자에 대한 워크인이 서술되어 있는데 เพราะว่าในโครงสร้างของหน้านี้เห็นว่ามันจะมีตัวของ E แล้วก็มีตัว C นะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนเป็น work unit นะครับที่ evaluator จะต้องประเมิน 요 1-3 워크유닛 같은 경우에는 그냥 평가자가 실제 받은 설치 매뉴얼대로 평가자가 직접 똑같이 따라서 설치를 해보는 거라고 보시면 돼요. ดังนั้นหัวข้อนี้นะครับก็จะไม่ได้มีตัวของ C เข้ามาดังนั้นก็จะหมายความว่า evaluator ครับเขาก็จะดำเนินตามขั้นตอนที่ระบุเข้ามาในคู่มือเพื่อตรวจสอบนะครับ 그래서 이쪽에서도 실제 보안 요청 사항이 많이 나갑니다. ครับตรงนี้ก็เป็นข้อที่มีการให้นำไปแก้ไขเยอะอยู่พอสมควร 그래서 아까 설명드린 것처럼 설치 매뉴얼에 있는 대로 평가자가 해봤더니 뭐 설치 단계를 뭔가 누락했거나 아니면 설치 단계에서 설명해야 되는 뭐 입력 파라미터라든지 아니면 뭐 실패에 대한 경우라든지 이런 게 좀 생략돼 있는 서술이 안 돼 있는 경우가 있거든요. ครับก็จะมีจำพวกที่อาจจะแบบว่าอธิบายนะครับมันไม่ได้อธิบายเกี่ยวกับกระบวนการต่างๆให้ครบถ้วนนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าไม่ดำเนินการต่างๆจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหรือว่าจะเป็นกรณีที่มีปัญหาอะไรต่างๆไม่ได้ระบุมาก็จะมีการให้นำไปแก้ไขให้เพิ่มเติมให้หมด 그래서 이제 실제 평가자가 설치를 해보고 나서 매뉴얼이 충분한지 아닌지를 판단할 수 있습니다. ครับหลังจากที่มีการประเมินนะครับ evaluator ประเมินแล้วเราก็จะมีการตรวจสอบว่ามันเพียงพอหรือไม่นะ 퀴즈를 풀어볼까요? มาดูควิสกันนิดหนึ่งนะครับ 보시면 이제 준비 절차에 대해서 밑에 서술하고 있는데 요 괄호에 있는 내용이 A부터 D번 중에 무엇일까요를 풀어주시면 됩니다. ครับก็ดูคำถามนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำถามของ preparative procedure นะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามีวงเล็บอยู่นะครับไม่ทราบว่า4ข้อนี้จะต้องตัวไหนเป็นอยู่ในวงเล็บนี้ครับ 준비 절차는 개발자가 제공해준 어떠한 그 내용과 일관되게 서술해야 되는 걸까요? ก็ใน preparative procedure หรือกระบวนการส่งมอบต่างๆจะต้องอธิบายให้สอดคล้องกับตัวของ delivery ในข้อไหนครับ 중요한 포인트가 인수하는 절차와 관련해서 어떤 거랑 동일해야 된다고 제가 말씀드렸죠? ตรงของ acceptance ตรงนี้จะต้องมีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องสำคัญที่สุดนะครับที่ 아까 제가 인수가 뭐라고 했죠? acceptance หรือการรับมอบนี้มันคืออะไรนะครับตรงนี้ 인수. 소비자가 토어를 받고 나서 토어의 버전을 확인하고 토어가 중간에 변조되지 않았는지 확인하는 절차를 포함하는 걸 인수 절차라고 했어요. acceptance หรือการรับมอบนี้นะครับก็จะรวมไปถึงการที่ user ได้รับมอบนะครับตัว product แล้วก็ตรวจสอบถึงตัวของเวอร์ชันของทอหรือสิ่งที่รับมอบเนี่ยมันถูกต้องตามที่เราต้องการหรือไม่นะครับ 토어가 배포 과정에서 변조되지 않았는지를 보장하기 위한 방법을 작성하는 문서가 뭘까요? เราก็ต้องมาดูว่าตรวจสอบได้จากเอกสารชุดไหนครับที่เราสามารถตรวจสอบว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ได้มีการส่งตัวอื่นมารับมอบตัวอื่น 다시 한번 A, B, C, D 중에 ดังนั้นข้อ A B C D นี้ตรงกับ D 맞습니다. D. ข้อ D
ข้อดี delivery นะครับ 그래서 개발자가 배포한 방식에 맞게 배포됐는지 확인하는 방법, 인수 절차에서 이렇게 딜리버리 프로시저랑 비교를 해서 봐야 되겠죠. ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบการ acceptance นะครับตรงนี้ว่าตรวจสอบจาก delivery procedure กระบวนการต่างๆ ว่ามีการส่งถูกต้องนะหรือไม่นะครับ 두 번째 퀴즈입니다. ข้อที่ 2 ครับ 비슷하게 이제 준비 절차 과정에서 토를 안전하게 설치하고 운영 환경의 안전한 준비를 위해서 필요한 모든 단계를 어디에 서술되어 있는 운영 환경의 보안 목적이랑 일관되게 서술해야 되죠? ครับสำหรับข้อนี้ก็คล้ายๆกันนะครับ preparative procedure นะครับจะต้องอธิบายขั้นตอนต่างๆ ที่จำเป็นสำหรับการติดตั้งหรือ installation ของท่อนะครับอย่างปลอดภัย ดังนั้น OE หรือ operational environment ที่ปลอดภัยต้องมีการสอดคล้องกับตัวของ security objective ของ OE นะครับที่ระบุไว้ใน ST นี้นะครับจะต้องมีคำตอบในนี้ก็คืออะไรครับ A, B, C, D 중에 ข้อ A แล้วข้อ B ข้อ C ข้อ D 오퍼레이셔널 인바이러먼트에 대한 시큐리티 오브젝티브가 작성되어 있는 문서는 하나밖에 없습니다. operational security objective ของ operational environment นะครับที่เขาระบุเอาไว้มีแค่ที่เดียวนะครับ 맞습니다. 네, A입니다. 네, ST 문서에 있는 거랑 อยู่ในเอกสาร ST นั่นเองนะครับ 네, 여기까지 PR이 설명을 드렸고요. ถึงตรงนี้ก็จะเป็นตัวPIE นะครับ 이제 설치 매뉴얼을 작성 잘 하실 수 있으신 거죠? ตอนนี้ก็น่าจะเขียนเอกสารตัวของ installation ได้แล้วนะครับทุกท่าน 믿어도 되나요? เชื่อได้ไหมครับตอนนี้ 다음에 이제 AGD OP 설명드리겠습니다. ต่อไปมาดูข้อ AGD OPE นะครับ 이제 설치가 끝났으니까 운영에 대한 매뉴얼에서 포함되어야 되는 내용을 본다고 보시면 돼요. ครับก็หลังจากที่เรามีการติดตั้งนะครับเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูนะเนื้อหาของ operation ครับ 그래서 이제 보시면은 AGD OP 같은 경우에는 그 오퍼레이셔널 유저 가이던스라고 되어 있고요. ครับ AGD OPE นี้นะครับก็จะเป็นตัว operational user guidance นะครับ 그래서 이제 이 그 매뉴얼, 오퍼레이셔널 매뉴얼 같은 경우에는 모든 사용자가 이용 가능한 문서다라고 보셔야 되고요. ครับก็ operational user guidance นี้ก็คือจะเป็นไม่ว่าจะเป็น user ไหนก็สามารถใช้งานและตรวจสอบได้ 첫 번째로 보는 부분이 유저를 어드미니스트레이터랑 어드미니스트레이터가 아닌 유저로 구분할 수 있습니다. ครับสำหรับ user การแบ่งแยก type นะครับก็สามารถแบ่งแยกเป็น admin และก็ non admin ได้ 네, 그러니까 제품에 따라서 토가 뭐 여러 개의 구성 요소로 되어 있을 때 여러 개의 제품을 하나로 합쳐서 토라고 할 때 ครับถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างเช่นทอนะครับมีหลาย product นะครับที่รวมกันนะครับเป็นทอตัวเดียว 관리 서버에 대한 유저는 어드미니스트레이터일 거고요. ครับแต่ก็ดังนั้นเซิร์ฟเวอร์ของ management หรือเซิร์ฟเวอร์ผู้ดูแลนะครับก็จะเป็น admin นะครับที่เขาจะเป็น user 네, 클라이언트 프로그램에 대한 유저는 그냥 어드미니스트레이터가 아닌 유저일 수 있죠. ครับสำหรับ client โปรแกรมต่างๆ ก็อาจจะไม่ใช่เป็นnon admin ก็ได้นะครับ 실제로 벤더분들이 매뉴얼을 제공하실 때 어드미니스트레이터가 보는 매뉴얼 따로 일반 어드미니스트레이터가 아닌 일반 유저가 보는 매뉴얼 따로 해서 각각 구분해서 작성해서 제공하는 경우가 많을 거예요. ครับดังนั้นในกรณี product แบบนี้นะครับก็อาจจะมี manual หรือ guidance ต่างๆ ที่แยกกันนะครับที่สำหรับให้กับ admin แล้วก็สำหรับให้กับผู้ใช้ user ปกตินะครับ 이렇게 구분하시면 될 것 같고 그 다음에 중요한 부분은 요 유저 가이던스 부분에서는 이제 보안 기능을 제공하는 방법에 대한 설명이 포함되어 있어야 되고요. ครับสำหรับอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ user guidance ของการ operational นี้นะครับก็จะต้องมีข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการทำงานต่างๆนะครับให้อธิบายครบถ้วน 네, 그래서 기능성에 대한 서술, 그 다음에 지시나 지침 등에 대한 어떤 경고성에 대한 경고를 포함하는 문구, 그 다음에
기능을 이해하기 위한 모든 설명이 포함되어 있어야 합니다. ครับก็อย่างแน่นอนก็ต้องมีการอธิบายฟังก์ชันต่างๆนะครับแล้วก็วิธีการใช้ฟังก์ชันต่างๆนั้นนะครับแล้วก็อาจจะมีการแจ้งเตือนนะครับเป็นการเตือนหากไม่ทำตามหรือมีการเตือนต่างๆที่อาจจะต้องเป็นจุดระมัดระวังต่างๆ 네, 당연한 얘기지만 아마 제공해 주시는 매뉴얼에는 제품에서 제공해주는 모든 메뉴에 대해서 다 설명을 하고 계실 거예요. ครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่แน่นอนแล้วก็เคยชินกันอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่เคยพัฒนาโปรดักต์ขึ้นมานะครับก็คือจะต้องมีคำอธิบายต่างๆแนะนำเป็นคู่มือให้กับ user HD, OP도 EAL 등급에 상관없이 다 원을 만족하시면 되고요. ครับ AGD OPE 1นี้ก็เช่นเดียวกันครับไม่ว่าจะเป็น EL level ไหนก็จะเป็นเอกสารชุดเดียวกันทั้งหมด 실제 이제 평가 방법론 쪽에서 한번 다시 자세하게 설명드리겠습니다. ครับเราก็มาดูนะครับวิธีการนะครับประเมินหรือ evaluation นะ 그래서 이제 그 오퍼레이셔널 그러니까 운영 매뉴얼에서는 그 사용자에 대한 역할별로 보안 기능이랑 인터페이스를 서술해 주셔야 되고요. ครับสำหรับตัวของmanual ของguidance ของ operational นะครับต่างๆเราจะต้องมีการอธิบายนะครับกฎกติกาต่างๆหรือวิธีการดำเนินงานนะครับเอาไว้ 그다음에 툴을 안전하게 사용하기 위한 뭔가 지침, 그러니까 경고나 지침 같은 걸 제공해 주셔야 되고요. ครับแล้วก็อาจจะต้องมีการแจ้งเตือนต่างๆระบุเอาไว้นะครับเพื่อที่จะให้ใช้งานตัวทอเนี่ยได้อย่างปลอดภัยนะครับ 그리고 모든 운영 모드에 대해서 설명해 주셔야 되고요. แล้วก็จะต้องมีการอธิบายโหมดต่างๆที่ใช้งานนะครับ 그리고 불안전한 토 상태에서를 예방 및 탐지하기 위해서 뭔가 오해하지 않도록 뭔가 명확하게 서술되어 있어야 돼요. แล้วก็ต้องมีการอธิบายที่ถูกต้องไม่ให้ user สามารถที่จะเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับคำอธิบายนั้นในการoperation ต่าง 그래서 운영 매뉴얼에 대한 평가를 할 때는 평가자는 ST랑 FSP 문서, TDS 문서, 그 다음에 실제 제출받는 유저 가이던스 문서를 같이 봅니다. ๆครับซึ่งดังนั้นตัวเอกสารที่ evaluator นะครับจะมีการตรวจสอบนะครับในหัวข้อนี้ก็จะมีเอกสาร ST SSP นะครับแล้วก็ตัวทอ design นะครับถ้าเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็จะเป็น operational user guidance นะครับ 네, 그래서 요 옆에 보시면 토 디자인 문서, TDS 문서는 가능한 경우라고 되어 있죠. ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นทอ design ก็จะเห็นว่าถ้ามันเกี่ยวข้องนะครับก็จะมีเขียนเอาไว้ว่ามันถ้ามันเกี่ยวข้อง 이건 왜 그러냐면 EAL 등급이 낮으면 토 디자인 문서를 제출하지 않기 때문에 제출받을 경우에만 같이 보시면 됩니다. ก็เป็นเพราะว่าEAL level ต่ำๆนะครับก็จะไม่ได้มีการส่งทอ design นะครับดังนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบเอกสารชุดนั้นได้นะครับ 그래서 이제 첫 번째 1.1C의 내용을 보시면 유저 가이던스는 각각의 사용자 역할에 대한 안전한 처리 환경 내에 통제되어야 되는 사용자가 접근 가능한 기능 및 특권에 대해서 적절한 경고를 포함해서 서술해야 된다라고 되어 있어요. ครับก็จะเห็นนะครับในตัวของuser guidance นี้นะครับก็จะมีอธิบายไว้ว่าคู่มือนะครับ guidance จะต้องใช้ปฏิบัติใน operational นะครับจะต้องอธิบายฟังก์ชันนะครับแล้วก็user ต่างๆ user role ต่างๆหรือหน้าที่ต่างๆที่สามารถที่จะใช้ตัวของoperation ในการ operation นี้ได้นะ 여기에서는 이제 두 가지 포인트가 있습니다. 하나는 유저 역할을 설명하셔야 되고요. อันแรกเลยจะต้องมีการอธิบาย user role หรือหน้าที่ของ user นะครับ 유저 롤이 뭐가 있을까요? user role ตรงนี้ไม่ทราบมีอะไรที่นึกได้ไหมครับ 앞에서 설명한 어드미니스트레이터냐 아니면 어드미니스트레이터가 아닌 유저냐 이런 것들도 유저 롤이 될 수가 있고요. ครับก็จะเป็นเหมือนเป็นตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้ที่เป็น admin แล้วก็ non admin นะครับที่แบ่งแยก 저희가 적용하는 PP 같은 경우에는 시그너토리도 하나의 유저 롤이 될 수가 있고요. APP ของเราก็อาจจะเป็น user เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็น signatory นะครับ 그리고 이제 이 유저 롤에 대해서 식별을 했다면 그 유저 롤별로
접근할 수 있는 기능과 권한을 써설해 주셔야 돼요. ครับหลังจากที่เราได้ user role แล้วนะครับเราก็จะต้องมีการอธิบายหรือตั้งค่านะครับว่าuser role แต่ละ user นั้นจะใช้งานนะครับฟังก์ชันไหนได้นะครับเราก็จะได้รับสิทธิ์นะครับหน้าที่ไหนนะครับในการ operation นะ 근데 어떤 제품 같은 경우 유저롤이 딱 하나만 있을 수도 있잖아요. แต่บาง product ก็จะมีแค่ user role เพียงแค่อันเดียวใช่ไหมครับ 그럼 유저롤이 하나다라고만 써주시면 됩니다. เราก็แค่ระบุไว้ว่า user role มีแค่คนเดียวนะครับ 그리고 그 유저롤은 모든 기능에 대해서 다 접근 가능하다라고만 써주셔도 돼요. เราก็อาจจะบอกว่าuser role คนนี้นะครับคนนั้นก็สามารถที่จะใช้งานนะครับฟังก์ชันได้ทั้งหมดนะครับ 워크 유닛의 내용은 위 C에 있는 내용과 거의 동일하다고 보시면 됩니다. ใน work unit ด้านล่างนี้ก็จะมีเหมือนกับเนื้อหาตรงกับใน C ของเรานะครับ 그래서 실제적으로 쌤에서 좀 더 자세하게 어떤 사항을 봐야 되는지가 적혀 있고요. ครับก็ใน CEM ของเราก็ได้มีการระบุรายละเอียดเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับว่าเราจะต้องมีการประเมินตรวจสอบอะไร 앞에서 설명드린 것처럼 유저 롤별로 뭔가 접근 가능한 권한이 다를 수가 있거든요. 그러면 이 접근 권한이나 접근할 수 있는 기능이 다를 경우에 그거에 대해서 명확하게 써주셔야 됩니다. ครับก็หัวข้อใหญ่เลยก็จะเห็นว่าอธิบายไว้ว่าแต่ละ user role นะครับก็อาจจะมี access หรือการเข้าถึงนะครับที่ไม่เหมือนกันหรือมีหน้าที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับก็จะต้องมีการอธิบายไว้อย่างชัดเจนนะครับ 예를 들면 이제 어드민 롤이 접근 가능한 권한과 기능은 전체 다라고 써주시는 거고요. ครับก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นแอดมินนะครับuser role เป็นแอดมินก็อาจจะสามารถที่จะเข้าถึงได้ทั้งหมดนะครับ 어드민이 아닌 그냥 다른 유저일 경우에는 일부 유저한테만 접근 가능한 기능이나 권한에 대해서 써주셔야 되는 거죠. ครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ใช่แอดมินนะครับก็จะอาจจะระบุไว้ว่าสามารถที่จะเข้าสู่ฟังก์ชันไหนหรือทำ operation ไหนได้บ้าง 그리고 이제 예를 들어서 이렇게 롤이 구분이 되어 있을 때 그 권한을 그러니까 전체 기능을 제공하거나 특정한 기능에 대한 권한을 주는 거에 대한 경고 문구가 필요할 수 있습니다. ครับแล้วก็อาจจะมีอธิบายหมายเหตุไว้หรือมีการแจ้งเตือนเอาไว้นะครับสำหรับหน้าที่หรือฟังก์ชันต่างๆที่อาจจะต้องระวังหรืออาจจะการเข้าถึงที่ไม่ถูกต้องต่างๆนะ 예를 들어서 제품에서 슈퍼 어드민이 있고 그러니까 슈퍼 어드민이랑 모니터링 어드민을 구분하고 있다고 해볼게요. ครับก็ยกตัวอย่างเช่นมีการแบ่งแยกมีsuper admin แล้วก็จะมีmonitor admin นะครับแบ่งแยกอยู่ 네, 또 슈퍼 어드민은 모든 권한을 다 접근할 수 있어요. super admin ก็สามารถเข้าถึง access ได้ทั้งหมดนะครับ 모니터링 어드민은 설정을 그러니까 뭔가 정책을 추가하거나 삭제할 수는 없고 현재 설정되어 있는 정책을 보거나 로그 같은 걸 볼 수 있는 권한만 있는 거죠. แต่สำหรับ monitor admin นี้เขาก็จะไม่สามารถที่จะมีการแก้ไขหรือฟังก์ชันหรือการใช้ access ใดๆนะครับแต่ก็สามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลได้ทั้งหมดเช่นเดียวกัน 이렇게 유저 롤을 구분하는 가장 큰 목적이 뭘까요? เราแบ่งแยก user แบบนี้ไว้เพื่ออะไรนะครับ 보안에서는 최소 권한의 법칙이라는 게 있죠. 원칙이라는 게 있죠. เพราะใน security ในความปลอดภัยของเราก็คือมันจะมีเหมือนเป็นกฎนะครับเขาเรียกสิทธิ์ที่น้อยที่สุดนะ minimum ของการเข้าถึงที่น้อยที่สุดมันถึงจะถูกต้อง 그래서 그 유저가 업무에 필요한 최소한의 권한만 주는 걸 보통 원칙으로 잡고 있습니다. ครับเพราะโดยส่วนใหญ่การป้องกันนะครับความปลอดภัยต่างๆ ก็จะให้สิทธิหรือว่าการเข้าถึงเนี่ยน้อยที่สุด 근데 토어를 운영하는 사람이 귀찮다고 모든 유저한테 다 슈퍼 어드민 권한을 주면 안 되겠죠. ครับดังนั้นผู้ที่ operation call เองนะครับก็ถ้าเกิดว่าเขาขี้เกียจหรืออะไรเขาก็จะสามารถที่จะส่งมอบหน้าที่ทั้งหมดเป็น super admin ให้กับคนที่ดูแลทั้งหมดก็ได้ 그렇기 때문에 운영 매뉴얼에는 슈퍼 어드민 권한을 줄 때는 꼭 필요한 사람에게만 권한을 할당하도록 경고에 대한 문구가 포함되어 있어요. ครับดังนั้นบางครั้งเขาก็จะมีการหมายเหตุเอาไว้นะครับว่าการมอบหมายนะครับซุปเมอร์โลเป็น
ซูเปอร์แอดมินนั้นจะต้องมีการมีการบังคับแล้วก็จะต้องดูตรวจสอบให้เฉพาะผู้ที่จำเป็นเท่านั้น 요거에 대한 예시는 이제 저희가 유저 롤별로 뭔가 가이던스가 다르게 제공될 수 있다라는 예시인 거고요. ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับเป็น user role ต่างๆที่อาจจะมีรูปแบบของ guidance ที่แตกต่างกัน 보통 저희가 이제 안티바이러스 제품을 평가를 받으실 때 안티바이러스, 그러니까 PC에 설치되는 안티바이러스와 서버 매니지먼트 서버에 설치되는 그 토 이렇게 두 가지로 구성이 되거든요. ครับซึ่งก็จะเห็นว่าจะมี 2 แบบอย่างเช่นถ้าเป็นโปรดักต์ของ antivirus นะครับก็จะเป็นผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เป็นผู้ใช้งานนะครับ 그래서 이제 만약 예를 들면 ETDA의 일반 직원분들이 사용하는 PC에는 안티바이러스가 설치가 되는 거고요. ครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้า ETDA นะครับพนักงานทุกคนนะครับก็จะใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีการติดตั้ง antivirus 그리고 이 안티바이러스에 대한 정책을 중앙에서 설정해서 매니지먼트 서버에 설정해서 정책을 내려주게 되겠죠. ครับแล้วก็การดูแล antivirus นี้นะครับก็จะมีmanagement server ใช่ไหมครับที่เขาจะคอยดูแลนโยบายหรือการเปลี่ยนแปลงแก้ไขต่าง 이럴 경우에 이제 안티바이러스를 사용하는 유저가 보는 유저 매뉴얼이 따로 있고요. ๆดังนั้นการใช้งาน antivirus นี้ user ครับเขาก็จะมี user manual ของเขา 그리고 매니지먼트 서버를 관리하는 시스템 어드민이랑 모니터링 어드민이 보는 서버 매뉴얼이 별도로 따로 있을 겁니다. ครับแล้วก็จะมีคู่มือเกี่ยวกับการดูแล management server นะครับก็จะมี system admin แล้วก็ monitoring admin ที่เขาดูแลดูเข้าคู่มือของ server 왜냐하면 유저는 서버에 대한 메뉴나 기능을 알 필요가 없잖아요. ครับเพราะ user ไม่จำเป็นต้องรู้นะครับคู่มือของ server ใดๆนะครับ 그렇기 때문에 보통 매뉴얼을 이렇게 구분해서 유저 롤별로 매뉴얼을 구분해서 제공하는 경우가 많습니다. ครับดังนั้นก็จะเป็นการแบ่งแยกคู่มือนะครับให้ถูกต้องกับuser role นะ 요거는 이제 뭐 그 매뉴얼에서 뭔가 권한별로 그 다음에 그러니까 유저 롤별로 기능 접근할 수 있는 기능이나 권한이 다를 경우 이렇게 그 운영 매뉴얼에 작성하실 수 있는 거죠. ครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับของ user role ต่างๆที่ต่างกันนะครับก็จะมีการอธิบายไว้นะครับว่ามีหน้าที่นะครับแล้วก็การดำเนิน operation ที่แตกต่างกันนะ 여기 보시면은 이제 유저 그 시스템 관리자에 대한 역할을 별도로 설명을 한번 하고 있는 거고요. อันนี้ก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับ system admin นะครับเอาไว้ 그래서 시스템 어드민 같은 경우에는 다른 사용자 계정을 관리할 수 있는 기능이 있다라고 되어 있어요. ครับดังนั้นก็จะอธิบายยกตัวอย่าง system admin นะครับสามารถ manage นะครับ user account ได้ 그렇기 때문에 이제 요 시스템 어드민이 특별한 권한과 기능에 접근이 가능한 거죠. ครับดังนั้น system admin ก็จะมีหน้าที่หรือสามารถที่จะเข้าถึงนะครับฟังก์ชันที่สำคัญได้ 여기에서는 경고 문구로 요 시스템 어드민에 대해서 최소한 2명 이상을 할당하도록 경고 문구를 포함하고 있습니다. ครับแล้วก็จะมีเหมือนเป็นหมายเหตุและคำเตือนเอาไว้ว่า system admin นะครับจะต้องมีจำนวนคนนะครับมากกว่า1คนนะครับ 네, 한 명이 만약에 시스템 어드민이 한 명이 부재 중일 때 다른 시스템 어드민이 그 역할을 대체해서 할 수 있어야 되기 때문에 이러한 경고 문구를 포함하고 있습니다. ครับแล้วก็มีการอธิบายเคสต่างๆว่าถ้าเกิดในกรณีที่มีแอดมิน2คนขึ้นไปนะครับถ้ามีคนใดคนหนึ่งเขาไม่ว่างนะครับก็สามารถที่จะให้แอดมินอีกคนหนึ่งนะครับเป็นผู้ดูแลต่อได้นะครับ 그러니까 특별한 권한을 너무 많은 유저한테 할당하는 것도 경고를 해줘야 되는 부분이고요. ก็ในการแจ้งเตือนเกี่ยวกับการที่ให้สิทธิ์นะครับของ System Admin ไปหลายคนก็จะเป็นจุดอีกข้อความหนึ่งที่สามารถที่จะลงหมายเหตุเอาไว้ 여기처럼 필수 권한을 너무 한 사람한테만 주면 그 사람이 부재 중일 때 운영할 수 없는 부분에 대해서도 경고할 수도 있습니다. ครับแล้วตรงนี้เขาก็มีการตั้งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเอาไว้ว่าถ้ามีแค่คนเดียวก็จะสามารถที่ไม่สามารถที่จะ operation นะครับดูแลนะครับดำเนินการต่อถ้าหากว่าคนนั้นไม่อยู่นะ
비슷하게 이제 그런 기능이나 권한에 대한 예시가 한 번 더 설명이 되어 있는 거고요. ก็จะเป็นตัวอย่างเดียวกันนะครับก็จะเห็นว่ามีการให้ access ต่างๆนะครับ 이거는 이 부분은 이거는 기능을 사용할 때 뭔가 경고 문구의 예시인데요. ครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการใช้ฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็นการแจ้งเตือนการใช้ฟังก์ชัน 안티바이러스 제품에서 뭔가 그러니까 그 안티바이러스 제품에서 뭔가 스캐닝하는 설정을 바꾸는 거에 대한 경고 내용이라고 보시면 돼요. ครับก็เป็นเหมือนการเป็นการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงข้อมูลในการติดการสแกนแอนติไวรัสนะครับ 다른 제품들도 그렇긴 한데 그러니까 중앙에서 뭔가 설정을 바꿀 때 특정 조직에 대한 안티바이러스 설정만 바꿀 수도 있고 전체 우리 회사 전체에 대한 정책을 바꿀 수도 있거든요. ครับเพราะว่าถ้าเป็นแอดมินนะครับเขาก็สามารถที่จะตั้งค่านะครับตั้งค่าว่าจะมีการเปลี่ยนตัวของการสแกนไวรัสเนี่ยบางส่วนแต่ว่าจะเปลี่ยนทั้งหมดก็ได้นะ 이러한 경고도 충분히 해주셔야 되는 거죠. ครับช่วงเกี่ยวกับหมายเหตุเกี่ยวกับข้อความโน้ตต่างๆ เรื่องอย่างนี้นะครับก็จะมีการต้องมีการอธิบายไว้ทั้งหมด 예를 들면 그거죠. 안티바이러스를 운영하는 데 있어서 원래 그 실시간 검사를 해야 되는 정책이 있는데 ครับยกตัวอย่างเช่นนะว่าเราต้องมีการสแกนตัวแอนติไวรัสนี้นะครับตลอดเวลานะครับ 특정한 부서에서는 실시간 검사를 했을 경우에 뭔가 문제가 발생해서 예외 처리를 해야 되는 경우도 있거든요. ครับแต่บางแผนกครับที่เขาใช้คอมพิวเตอร์อยู่เขาก็บางทีเขาถ้ามีการสแกนตลอดเวลามันจะเกิดปัญหาเราก็เลยต้องมีการ access เอาไว้หรือแบ่งแยกเอาไว้ 근데 관리자가 착각해서 원래 A 부서에만 예외 정책을 적용했어야 되는데 회사 전체의 예외 정책을 잘못할 수도 있기 때문에 이러한 설정에 대한 거를 경고 문구를 포함해서 오류를 줄여야 되는 거죠. ครับแต่แอดมินเองครับก็เขาอาจจะมีการตั้งค่าผิดนะครับจริงๆต้องไปให้แผนก B เท่านั้นที่เขาไม่ต้องมีการสแกนแอนติไวรัสตลอดเวลาแต่เขาไปให้ทั้งหมดทุกแผนกเลยอันนี้เขาก็เลยมีการแจ้งเตือนหรือว่าเป็นข้อความนะครับเตือนเอาไว้ให้กับแอดมินเพื่อที่จะไม่ให้ลดข้อผิดพลาดต่าง 요건 이해가 되시나요? ๆตรงข้อความนี้น่าจะพอเข้าใจกันไหมครับ 그러니까 원래 제품에서 의도한 기능이 있는데 그 기능을 유저가 착각해서 잘못 설정할 수도 있거든요. ครับซึ่งมันจะมีนโยบายของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ไว้อยู่แล้ว แต่ว่า user เองครับสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็อาจจะมีข้อผิดพลาดของ user เอง 그거에 대한 경고, 기능 사용에 대한 경고 문구가 포함되어야 된다라고 보시면 될 것 같아요. ครับก็จะเป็นเหมือนคำเตือนการใช้งานของฟังก์ชันต่างๆ ของผู้ใช้หรือ user ครับ 다음은 1.2C에 있는 내용이고요. ต่อไปก็จะเป็นหัวข้อ 1.24 นะครับ 여기 내용 보시면 이제 유저 매뉴얼에서는 그 인터페이스, 여기서 말하는 인터페이스는 제품이 제공해주는 모든 메뉴라고 보시면 돼요. ครับก็ตรงนี้ก็จะมีคำอธิบายเกี่ยวกับวิธีการใช้งานอินเทอร์เฟซนะครับของทอซึ่งก็จะเป็นตัวเหมือนเป็นโมเดลหรือเป็นฟังก์ชันของที่แสดงผลนะครับของอินเทอร์เฟซของทอทั้งหมด 네, 그래서 유저 매뉴얼, 유저 가이던스는 모든 메뉴, 그러니까 인터페이스를 안전하게 사용하는 방법에 대해서 제공해 주셔야 됩니다. ดังนั้นก็มีการระบุเอาไว้นะครับว่า user role ต่างๆนะครับจะต้องมีคำอธิบายการใช้งานอินเทอร์เฟซที่ทอจัดเตรียมไว้ให้กับ user role แต่ละประเภทอย่างปลอดภัย 그래서 이제 1.2에 있는 오크유닛 내용을 보시면 평가자는 각 사용자 역할에 대해서 토우에 의해 제공되는 인터페이스에 대한 안전한 사용 방법을 서술하고 있는지 조사해야 된다라고 되어 있어요. ครับแล้วก็ใน work unit ครับก็มีอธิบายว่า evaluator จะต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าoperational user guidance นี้นะครับได้อธิบายวิธีการใช้งานตัว interface ที่ทอจัดเตรียมไว้ให้เป็นแต่ละในแต่ละ user role หรือไม่นะครับ 여기 쌤에 있는 내용을 보시면 예시에 대한 내용이 포함되어 있고요. ครับใน CEM นะครับอธิบายนี้ก็จะมีตัวอย่างที่อธิบายไว้ด้วยนะ 안
안전하게 사용하는 방법이 뭐냐면 모든 메뉴를 다 설명해라라는 건 뒤에 다른 요구사항이 있는 거고 여기서는 뭔가 그 유저가 주기적으로나 뭔가 가끔 해야 되는 효과적으로 사용해야 되는 제품에 대한 방법이라고 보시면 돼요. 죄송해요. 다시 설명드릴게요. 그러니까 제품을 sa용할 때 뭔가 효과적으로 사용하는 방법을 제공해야 된다고 보시면 돼요. ครับใน CM ข้อนี้นะครับก็ได้มีการอธิบายไว้นะครับก็คือจะเป็นการให้คู่มือการใช้งานนะครับ User Guidance นี้ก็คือให้ข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการใช้งานASF ฟังก์ชันต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ 예를 들면 백업 기능이 있을 때 백업을 하는 횟수라든지 그러니까 백업을 해야 되는 횟수에 대한 권고사항이라든지 패스워드에 대한 조합 규칙에 대한 권고라든지 그 다음에 뭔가 접근 권한을 변경하는 뭔가 효과적인 접근 권한을 변경된 거에 대해서 뭔가 검토하는 주기라든지 이런 것들을 서술하도록 하고 있어요. ครับก็ดูจากตัวอย่างครับก็ยกตัวอย่างเช่นพวกเกี่ยวกับจำนวนครั้งอย่างเช่นถ้าเกิดว่ามีฟังก์ชันการแบ็กอัพนะครับเราก็จะต้องดูว่ามีการจำนวนครั้งที่แบ็กอัพนะครับต่ออาทิตย์หรือต่อวันเนี่ยประมาณกี่ครั้งนะครับแล้วก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับ password policy ต่างๆรหัสผ่านเราจะต้องมีการสร้างรหัสผ่านนโยบายรหัสผ่านเป็นอย่างไรนะครับระบุเอาไว้หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับการสิทธิ์หรือ access ต่างๆที่เข้าถึงได้ของ user นะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะตั้งเอาไว้แนะนำนะครับว่าเราจะสามารถให้ user นั้นเข้าสู่ access ไหนได้ 요 내용 보시면 뭘 작성해야 될까가 보이시나요? 이해가 되시나요? ดูจากเนื้อหาในกรอบนี้แล้วเห็นคิดออกไหมครับว่าเราจะต้องเขียนอะไรลงไปบ้าง 요 그 컨텐츠에 대한 요구사항은 정답이 없어요. ในตัวของคอนเทนต์ตรงนี้เนื้อหาตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีข้อมูลที่บอกได้ว่ามันถูกต้องหรือผิด 여기에 예시에 나와 있는 것처럼 백업 기능을 제공해라가 아니고 백업 기능을 얼마 주기로 설정해야 되냐라는 내용이 있잖아요. ก็ยกตัวอย่างเช่นในฟังก์ชันของการแบ็กอัพนะครับเขาไม่ได้บอกว่าจะต้องมีการแบ็กอัพนะแต่ว่าก็คือเขาบอกแค่ว่าให้ตั้งนโยบายว่าจะมีการแบ็กอัพจำนวนครั้งต่อเท่าไหร่ 네, 마찬가지로 패스워드에 대한 조합 규칙을 강제하는 기능을 제공하는 게 아니고 관리자가 패스워드 조합 규칙을 알아서 뭔가 검토해라라는 내용이거든요. สำหรับพวก password รหัสผ่านต่างๆก็เช่นเดียวกันเขาไม่ได้มีกำหนดบังคับเอาไว้แต่ให้แอดมินนะครับเป็นผู้ระบุนะครับpassword policy นั้นนะครับ 그래서 요구에 대한 컨텐츠 내용은 말씀드린 것처럼 토가 어떤 기능을 제공해야 된다라는 기준이 아니고 관리자가 그 토의 기능을 사용할 때 어떤 식으로 사용해라라고 권고하는 내용이라고 보시면 돼요. ดังนั้นหัวข้อนี้นะครับก็สรุปนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นนโยบายที่แอดมินตั้งขึ้นนะครับเพื่อให้ user ใช้งานได้ไม่ใช่ user นะครับไม่ใช่ว่าทอนะครับเป็นผู้ตั้งนโยบายนี้ตั้งแต่การ develop ตัว product ขึ้นมานะ 그래서 이 내용들은 거의 그 제품 그러니까 벤더분들이 좀 주관적인 해석에 의해서 필요한 내용들을 작성하신다고 보시면 돼요. ซึ่งก็แต่ละ vendor เองเขาก็จะมีนโยบายของแต่ละ product ของเขานะครับดังนั้นก็จะเป็นจุดที่สามารถที่จะตั้งค่าต่างๆกำหนดเอาไว้ได้ 혹시 이해되실까요? พอจะเข้าใจไหมครับ 그래서 실제로 저희가 평가할 때 제품을 받으면 여기 예시에 나와 있는 이 내용만 딱 작성해서 내시는 경우도 많아요. ครับดังนั้นใน CM ของเราที่ระบุไว้ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะกำหนดตามหัวข้อที่เราตั้งเอาไว้ดูเวลาที่เขาส่งเอกสารประเมินนะครับ 다음 넘어가서 1.3C는 내용 설명드리겠습니다. ต่อไปเป็นหัวข้อ 1.3C นะครับ 네, 여기에서는 그 오퍼레이션 운영 매뉴얼에서는 모든 보안 파라미터에 대해서 안전한 값을 적절하게 표시해야 된다라고 보시면 될 것 같아요. สำหรับข้อนี้นะครับก็จะอธิบายเกี่ยวกับการ operation
ชันต่างๆของ user guidance จะต้องอธิบายฟังก์ชันและ interface สามารถแล้วก็ใช้งานได้สำหรับ user role ของแต่ละประเภทนะครับ 그래서 워크 유닛도 동일한 내용으로 평가자가 모든 그 보안 파라미터에 대해서 안전한 값을 제공하는지를 평가해라라고 되어 있고요. ครับซึ่งก็ใน work unit เองก็จะให้มีการตรวจสอบดูนะครับว่ามีค่าของความปลอดภัยของตัว security parameter นี้ทั้งหมดอยู่ภายใต้การควบคุมของ user หรือไม่ 그래서 이제 첫 번째로 해야 되는 건 저희가 인터페이스가 뭐라고 했죠? ครับอย่างแรกเลยที่เราจะต้องทำก่อนอื่นเลยก็คือ interface ของเราตอนนี้คืออะไรนะครับ 제품의 메뉴 เป็นคู่มือของ product นะครับ GUI나 CLI를 통해서 뭔가 할 수 있는 메뉴들이 되게 많잖아요. 그걸 다 인터페이스라고 보시면 돼요. เป็นเมนูนะครับเมนูของการเลือกนะครับใน interface ของเราที่เห็นนะครับเป็นเมนู 그래서 이 인터페이스, 사용자 인터페이스에 대해서 개요. 그 인터페이스가 어떠한 기능을 제공하는지에 대한 개요를 작성해 주셔야 되는 게 첫 번째예요. ครับดังนั้นเราก็ต้องเขียนเกี่ยวกับเมนูต่างๆของ user interface ต่างๆที่จะสามารถใช้งานได้นะครับ operation ได้นะครับเป็น overview. 그 예를 들면 저희가 유저 계정을 추가하는 인터페이스가 있다. 그러면 그거에 대한 개요는 유저 인터페이스를 추가하는 기능을 제공한다라고 하시면 되겠죠. ครับซึ่งก็ยกตัวอย่าง interface ต่างๆที่อาจจะเพิ่มuser เข้าไปได้นะครับก็คือเราว่าอธิบายinterface หน้านั้นนะครับว่าจะมีขั้นตอนการทำงานอย่างไร 그 다음에 제공해 주셔야 되는 부분이 그 인터페이스에 대한 사용 방법을 서술해 주셔야 돼요. ครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็ต้องมีข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการใช้งานตัว interface นั้นทั้งหมด 그래서 뭐 명령 어떤 그 커맨드 라인을 사용해야 되는 건지 어떤 뭐 시스템 랭귀지 시스템 콜을 해야 되는지 뭐 어떤 메뉴를 선택해서 클릭해야 되는지 어떤 커맨드 버튼을 클릭해야 되는지 여러 가지 이게 다 사용 방법이잖아요. 이런 사용 방법을 서술해 주시면 됩니다. ครับดังนั้นก็อธิบายนะครับยกตัวอย่างเช่น command line ต่างๆนะครับหรือ programming language นะครับต่างๆที่สามารถใช้งานได้บ้างทุกอย่างนะครับแล้วก็เมนูต่างๆที่สามารถเลือกได้หรือ command button ต่างๆปุ่ม command ต่างๆ 그리고 이제 각 메뉴를 뭔가 그 호출하는 방법을 서술해 주시면 그 다음에는 그 인터페이스에서 입력 가능한 파라미터 값들에 대해서 설명을 해 주셔야 돼요. หลังจากที่เรามีการระบุนะครับเมนูต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถต่อจากนั้นเราก็จะต้องระบุค่าต่างๆที่เป็นค่า parameter ต่างๆทั้งหมด 네, 근데 파라미터를 서술해 주실 때 파라미터에 대한 목적, 그 다음에 파라미터에 대한 유효한 값, 디폴트 값, 그리고 안전 또는 불안전한 사용에 대한 조합을 다 서술해 주셔야 돼요. ครับดังนั้นในการระบุค่า parameter นะครับก็คือจะต้องมีการระบุให้ชัดเจนทั้งหมดนะครับให้ที่ user สามารถป้อนผ่าน interface ได้ก็คืออาจจะมีพวกข้อมูลต่างๆ parameter ที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมระบุให้กับ user ทั้งหมดนะครับ 그리고 C번에 보시면 그 인터페이스를 호출하고 나서 오는 TSF에 대한 응답, 그 다음에 메시지, 아니면 반환 코드 이런 걸 다 서술해 주셔야 돼요. ครับดังนั้นแล้วก็ในข้อ 4 นะครับก็จะต้องมีการอธิบายเกี่ยวกับparameter ของค่าของแต่ละประเภทนะครับอาจจะเป็นช่วงค่าที่อนุญาตหรือความยาวของข้อมูลหรืออาจจะเป็นค่าเริ่มต้นต่าง 뒤에 예시가 있으니까 예시 보면서 한 번 더 설명드릴게요. ๆครับก็ดูตัวอย่างนะครับด้านหลังครับ 요거보다는 제가 한번 그 저희가 로그인하는 일반적으로 유저들이 로그인하는 페이지가 있잖아요. ครับถ้าไม่ใช่ตัวอย่างนี้นะครับก็คือถ้าเกิดยกตัวอย่างอย่างเช่นหน้า interface ที่เป็นหน้าล็อกอินนะครับ 네, 그러면은 로그인하는 페이지가 하나의 인터페이스인 거고 หน้าของเพจที่เป็นล็อกอินหน้า interface ของล็อกอินนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นinterface หนึ่งนะครับ 로그인 페이지에 입력하는 파라미터가 뭘까요? แล้วค่า parameter ของการเพจinterface ของหน้าล็อกอินนี้นะครับคืออะไรครับค่า parameter นี้ 기본적으로 두 가지 파라미터를 사용하죠. มีสองอย่างใช่ไหมโดยส่วนใหญ่ 패스워드. 네, 맞습니다. 그러면 두 가지 파라미터를 설명을 해주셔야 되고 또
저기 앞에서 설명한 것처럼 파라미터에 대한 뭘 작성해 주셔야 되죠? ครับแล้วก็สองอย่างนี้เราก็ระบุเป็นพารามิเตอร์เข้าไปนะครับแล้วก็ต้องมีเพิ่มเติมครับต้องมีอะไรอธิบายเพิ่มนะครับ 파라미터에 대한 목적을 설명해 주셔야 돼요. ต้องมีเป้าหมายของพารามิเตอร์นั้นนะครับจุดประสงค์นะครับของพารามิเตอร์นั้น id의 목적은 เป้าหมายของจุดประสงค์ของ ID คืออะไร id에 대한 목적은 유저에 대한 식별자겠죠. 네. เป็นการ identify user นั่นเองนะครับ 네. 패스워드는 사용자 그 id에 해당되는 패스워드 인증하기 위한 패스워드 값이 목적이겠죠. ครับแล้วก็จุดประสงค์ของ password ก็อาจจะเป็นการยืนยันนะครับตัวของผู้ใช้หรือ user ID นะ 목적이 그 파라미터명과 똑같이 사용되는 경우도 있지만 추가적인 서술이 필요한 파라미터들도 있기 때문에 목적은 꼭 써주셔야 돼요. ครับเพราะว่านอกเหนือจากนี้อาจจะมีการใช้พารามิเตอร์นะครับแบบอื่นข้อมูลอื่นอยู่ด้วยนะครับดังนั้นเราจะต้องมีการอธิบายจุดประสงค์ของพารามิเตอร์นั้นให้ชัดเจนนะครับ 그러면 로그인 인터페이스에서 디폴트 밸류가 있을까요? ในหน้าของ login นี้เราจะมี default value ไหมครับ ID 패스워드 디폴트 밸류가 있어요. 제가 로그인하는 페이지 화면에서 อยู่หน้า interface หน้า login เลยนะ 누군가 저 대신 아이디와 패스워드를 넣어주시진 않잖아요. มีใครมาเขียน ID password แทนเราไม่ได้ 디폴트 값은 없습니다. ดังนั้นไม่มีค่า default นะครับ 이제 밸리드한 값, 그러니까 안전한 유효한 값은 있을 수 있겠죠. แต่อาจจะมีค่า valid ได้นะครับอาจจะมีค่า valid ได้ 네, 아이디의 유효한 값은 IDค่า valid ของ ID คือ 개발하실 때 아이디로 입력받는 값의 유효값을 정하실 거예요. 예를 들면 영문자, 숫자까지만 받겠다라고 유효값을 정의하실 수도 있고요. อาจจะเป็นเหมือน type ต่างๆที่กำหนดไว้เวลาที่ให้ระบุการเข้าถึงสมัครตัว ID นะครับก็อาจจะเป็นเหมือนอาจจะต้องใช้ภาษาอังกฤษหรือใช้ตัวเล็กเท่านั้นอะไรกัน 아니면 우리는 아이디의 특수 문자 중에 뭐 언더바나 대시까지만 입력을 받겠다라고 유효한 값을 정하실 수도 있어요. ครับหรืออาจจะตั้งค่าไว้ให้ใช้ underbar ได้หรืออาจจะเป็นค่าตัวใช้ตัว add ได้อะไรต่างๆเป็นพิเศษ 실제로 아이디 패스워드 값, 파라미터에 해당되는 값을 그 유효 범위를 정해 주셔야 돼서 정해 주셔야 되고 매뉴얼에 기술해 주셔야 되는 거죠. ดังนั้นเราก็ต้องมีการกำหนดนะครับค่าต่างๆที่สามารถที่จะเป็นไปได้แล้วก็กำหนดให้ user สามารถใช้งานได้ 예를 들어서 저희가 인증 실패를 설정하는 인터페이스에서 인증 실패 값은 유효한 범위가 뭐죠? ครับเรายกตัวอย่างเช่นถ้า interface เรามีการใช้ดำเนิน operation ไม่สำเร็จนะครับการดำเนินงานไม่สำเร็จนี้เราจะต้องมีค่าอะไรมามีไหมครับ 숫자는 입력 가능하죠. อย่างเช่นpassword ก็สามารถใช้ตัวเลขได้ถูกไหมครับ 인증 실패 횟수에 영문자랑 특수 문자를 받을 필요가 있나요? ก็เวลาที่มีการยืนยันตัวตนผิดพลาดนะครับเราใช้ตัวเลขหรือใช้มีการผิดซ้ำได้กี่ครั้งอะไรต่าง 받을 필요가 없기 때문에 인증 실패 횟수에 대한 밸리드한 그 안전한 값은 숫자 0부터 10까지 이런 식으로 기술해 주셔야 되는 거예요. ๆครับก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขาใช้ตัวเลขอย่างเดียวเราก็สามารถที่จะระบุนะครับ valid ค่า value นี้นะครับเป็นตัวเลข0ถึง9อะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมด 그리고 요 메시지, 그러니까 리턴되는 코드나 메시지나 리스폰스가 뭐가 있을까요? 로그인 페이지에서. ในหน้าของ login ไม่รู้ว่ามีตัว response message หรือ return code ต่างๆใน interface นี้เนี่ยมีอะไรได้บ้างครับ 제가 아이디 패스워드를 넣으면 리턴하는 메시지의 유형이 크게 두 개겠죠. ครับเวลาที่เรามีการระบุใส่ password เข้าไปแล้วนะครับมันก็น่าจะมีตัว return message ขึ้นมานะครับได้2แบบใหญ่ 첫 번째는 뭘까요? ๆอย่างแรกคือ 그쵸. 제가 인증에 성공했습니다가 첫 번째 메시지일 거고요. คือเป็นยืนยันตัวตนสำเร็จนะครับอาจจะเป็นข้อความเลย 두 번째는 อย่างที่2ก็คือ 인증에 실패했습니다. ครับยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะครับ 그게 이제 여기서 말하는 리스폰스나 메시지나 리턴 코드라고 보시면 돼요. ครับก็จะเป็นตัว response message นะครับแล้วก็จะเป็น code return ต่างๆนะครับที่อาจจะเกิดขึ้น 네,
CC에서 용어가 너무 어렵게 써 있는데 실제적으로 저희가 매뉴얼에서 다 작성하고 있는 내용들이긴 해요. ครับซึ่งเขาแค่คำนิยามของเขาที่เขาระบุไว้อาจจะดูไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ว่าโดยจริงๆแล้วเราก็มีการทำกันอยู่แล้วนะครับ 이제 뭐 대부분의 경우는 파라미터까지만 작성을 해주시는데 뭐 안전한 값, 그러니까 유효한 값에 대해서 많이 누락하시는 경우가 있고요. ครับซึ่งก็โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการระบุค่าพารามิเตอร์เอาไว้ให้ทั้งหมดแต่บางทีเขาจะมีการตกหล่นตัวของvalid value ต่างๆที่สามารถใช้งานได้อะไรอย่างเงี้ยครับที่เขาไม่ได้ระบุมา 그리고 또 매뉴얼에서 리턴 메시지 중에 정상적인 경우만 써주시는 경우도 많아요. 실패하는 경우도 같이 써주셔야 돼요. ครับแต่แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็จะเป็นพวก return message ต่างๆที่ระบุมาไว้เฉพาะตอน success เท่านั้นเวลาที่มัน fail เขาจะไม่ค่อยเขียนเอาไว้นะ 저희 3시 30분까지 쉬었다가 진행하도록 하겠습니다. ก็เดี๋ยวขอพักสักถึงบ่าย3:30นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมานะครับ